นะครับเราก็จะมาตกปลาเหมือนเดิมครับเราจะใช้ปลาหัวแข็งแล้วก็ใช้ทุ่นลอยเหมือนเดิมครับเพราะว่าแถวนี้เยอะโอกาสเสี่ยงที่สุดปกติหาเก็บโฟมมาทำเอาครับมาลุ้นกันไปครับว่าวันนี้